นะคะได้ศึกษามาและเป็นพรให้กับทุกคนในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญน้องเจนนะคะที่เป็นพรด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะค่ะเป็นไงบ้างคะพี่น้องสบายดีใช่ไหมคะมีใครไม่สบายบ้างคะไม่มีนะคะไม่สบายแล้วก็ไปหาหมอแล้วพี่น้องอยากอยู่บ้านนะคะน่ากลัวพี่น้องคะอาทิตย์นี้เจนก็ยังคงพาพี่น้องเนี่ยอยู่ในพระธรรมมัทธิวนะคะเพราะว่าในพระธรรมมัทธิวเนี่ยมีเรื่องหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะที่เราเองก็ควรที่จะเรียนรู้ในพระธรรมข้อนี้แล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะคะในพระธรรมข้อนี้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของคำเทศนาบนภูเขานะคะของพระเยซูนะคะซึ่งที่มาของการเกิดคำเทศนาบนภูเขานะคะเหมือนในภาพก็เป็นเพราะว่าเมื่อพระเยซูนะคะได้เริ่มต้นทำพระราชกิจของพระองค์นะคะพระองค์ก็ได้ทำอะไรบ้างเมื่อเริ่มต้นทำพระราชกิจพระองค์ไปสั่งสอนคนในธรรมศาลาใช่ไหมคะพระองค์ได้รักษาโรคให้กับคนที่พระองค์พบเจอใช่ไหมคะพระองค์ทำการอัศจรรย์มากมายแล้วก็คำสอนของพระองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปจากที่กลุ่มฟาริสีสอนประชาชนในตอนนั้นใช่ไหมคะแล้วชื่อเสียงของพระเยซูเนี่ยก็ถูกพูดออกไปนะคะปากต่อปากทำให้ผู้คนจากทั่วโลกสารทิศนะคะรวมตัวกันนะคะเดินทางมาที่จะมาเจอนะคะมาพบพระเยซูแล้วก็มาให้พระเยซูเนี่ยช่วยรักษาโรคให้กับพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็มารวมตัวกันที่เนี่ยค่ะแล้วก็เยอะเหมือนจัดคอนเสิร์ตเลยพี่น้องใครเป็นคอนเสิร์ตไหมคะแต่นี่เป็นคอนเสิร์ตแบบเงียบๆนะคะเพื่อจะฟังคนหนึ่งพูดก็คือพระเยซูนะคะแล้วพระเยซูก็ได้เริ่มต้นทำเทศนานะคะบนภูเขาพระองค์ก็สั่งสอนเรื่องแรกนะคะเรื่องแรกของคำเทศนาบนภูเขาพี่น้องท่านไหนเคยอ่านพระธรรมมัทธิวแล้วบ้างคะเคยไหมเคยแล้วใช่ไหมคะในเรื่องแรกของคำเทศนาบนภูเขาคือเรื่องอะไรคะอาทิตย์ที่แล้วค่ะอาทิตย์ที่แล้วที่อาจารย์ปุ๋ยได้สอนก็คือเรื่องของผู้เป็นสุขใช่ไหมคะก็เป็นคำเทศนาบนภูเขาเรื่องแรกที่พระเยซูได้สอนนะคะที่อาจารย์ปุ๋ยก็ได้แบ่งปันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะความสุขก็เป็นเหมือนสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็สิ่งที่คนจะหาและต้องการใช่ไหมคะพระเยซูก็ได้บอกถึงวิธีการนะคะแล้วก็ให้คำตอบว่าทำยังไงถึงจะมีความสุขนะคะพี่น้องก็สามารถที่จะกลับไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะในมัทธิวนะคะบทที่5ข้อที่3ถึง12แล้วก็เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะก็ฟังคำเทศนาของอาจารย์ปุ๋ยย้อนหลังนะคะที่เพจของคริสตจักรได้นะคะค่ะพี่น้องก่อนที่จะมาฟังคำเทศนาในวันนี้นะคะขอที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะเชื่อว่าพระเจ้าก็จะเปิดตาใจและให้เราได้เข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อยู่กับเจนนะคะในการเทศนาในวันนี้พระเดชพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับถ้อยคำพระเจ้าทุกคำที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์พระเจ้าที่เป็นแนวทางพระเจ้าให้เราได้ดำเนินตามอย่างถูกต้องพระเจ้าให้ชีวิตของเราได้มีที่ยึดเหนี่ยวพระเจ้ามีที่เป็นเหมือนจุดยืนของเราที่ชัดเจนพระเจ้าของพระเจ้ากับพี่น้องพระเจ้าที่พวกเขาเองก็จะไม่ละทิ้งไปจากพระวจนะไม่ให้พระวจนะอยู่ไกลห่างจากชีวิตของเขาแล้วก็ชีวิตของเราทุกคนขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับการเทศนาในวันนี้พระเจ้าที่พี่น้องทุกคนก็จะให้ความสำคัญเรื่องของพระวจนะมากยิ่งขึ้นบูชาให้ฐานตรงในพระนามที่สุดเจ้าเอเมนค่ะพี่น้องคำเทศนาบนภูเขานะคะไม่ใช่เพียงแค่คริสเตียนเท่านั้นนะคะที่รู้จักคำเทศนาบนภูเขาคนมีชื่อเสียงหลายคนนะคะบนโลกใบนี้เนี่ยเขาก็รู้จักคำเทศนาบนภูเขาด้วยนะคะเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าคำสอนที่มีชื่อเสียงมากแม้กระทั่งเขาเรียกว่ามหาตมะคาทีนะคะก็
บ้างมันจะเป็นคำเทศนาที่เริ่มตั้งแต่บทที่5จนถึงบทที่7ใช่ไหมคะมีเริ่มต้นจากเรื่องของผู้เป็นสุขใช่ไหมคะเกลือและแสงสว่างแล้วก็พระเยซูทรงทำให้พระบัญญัติเป็นจริงเรื่องความโกรธความการร่วมประเวณีการหย่าร้างใช่ไหมคะการสาบานนะคะเยอะมากค่ะพี่น้องตามนี้การอธิษฐานการถืออดอธิษฐานใช่ไหมคะทรัพย์สมบัติที่สวรรค์อยากกระวนกระวายนะคะอยากตัดสินคนอื่นนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเรื่องของรากฐาน2ชนิดนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นคำเทศนาทั้งหมดบนภูเขานี่นะคะที่สรุปมานะคะในพระธรรมมัทธิวนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าคำสอนที่ประยุกต์ใช้แบบทันสมัยมากนะคะในชีวิตนะคะและซึ่งคำสอนทั้งหมดนี้นะคะที่พระเยซูสอนเนี่ยพระองค์นะคะก็ทิ้งท้ายไว้นะคะในเรื่องของรากฐาน2ชนิดนะคะพี่น้องจำได้ไหมว่าพระเยซูทิ้งท้ายว่าอะไรพระเยซูก็เตือนผู้ฟังนะคะว่าในมัทธิวบทที่7นะคะข้อที่26ถึง27นะคะพระเยซูบอกว่าแต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนทรายแล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พระเยซูสอนมา
ให้ใส่ใจในสิ่งที่เราได้สอนไปนะคะให้ใส่ใจการที่จะสร้างชีวิตบนรากฐานที่มั่นคงเพื่อเตรียมพายุนะคะที่มันจะเข้ามาในชีวิตนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่เข้ามาก็ต้องเตรียมรากฐานให้มั่นคงในหัวข้อคำเทศนาในวันนี้นะคะเจนก็จะมาแบ่งปันนะคะในหัวข้อรากฐานบ้านดีนะคะพายุระดับ10ก็ไม่สถานนะคะพี่น้องเราจะอ่านในมัทธิวนะคะบทที่7ข้อที่24นะคะถึงข้อที่27นะคะด้วยกันโอเคเราอ่านกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลาแล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นแต่บ้านไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลาแต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนทรายแล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้องพระเยซูนะคะก็เปรียบเทียบนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่พระเยซูได้เทศนามาหมดแล้วนะคะสุดท้ายแล้วการที่จะเอามาใช้ไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างรากฐานนะคะบนรากฐาน2แบบใช่ไหมคะพระเยซูก็เปรียบเทียบคน2ประเภทนะคะกับการเลือกสร้างบ้านบนรากฐาน2ชิ้นนะคะคนที่เลือกสร้างบ้านบนทรายนะคะพระเยซูบอกว่าเป็นเหมือนคนไร้ปัญญาใช่ไหมคะพี่น้องเคยไปเที่ยวทะเลทรายไหมคะเคยไหมทะเลทรายเล็กๆใช่ไหมคะไม่ใช่เกาะดินแดงนะคะพี่น้องทะเลทรายเล็กๆเลยนะถ้าเกิดเราไปเที่ยวทะเลทรายใหญ่ๆเนี่ยเราจะต้องจ้างไกด์ไปด้วยในการที่จะเดินทางไปใช่ไหมคะเพราะว่าการเดินทางในทะเลทรายเนี่ยจะทำให้เราหลงทางได้ง่ายมากนะคะเพราะว่าทรายเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะเหมือนกับในยุคปัจจุบันนะคะด้วยความที่หลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วนะคะทำให้เราเนี่ยตามไม่ทันแล้วบางอย่างในอดีตเนี่ยที่มันเคยเป็นสิ่งที่ผิดเนี่ยปัจจุบันมันก็กลับกลายมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะแล้วมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมเพราะว่าความคิดเห็นที่ต่างกันจากบรรทัดฐานที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะตามยุคสมัยสุดท้ายแล้วก็มาเถียงกันว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดใช่ไหมคะคำตอบมันก็คงจะเราก็คงให้ไม่ได้มันก็คงจะขึ้นกับความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะที่ความคิดเห็นนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตามปัจจัยแวดล้อมที่เกิดขึ้นด้วยพระเยซูจึงไม่อยากให้เรานะคะสร้างรากฐานชีวิตนะคะบนรากฐานบนทรายที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดแต่ให้เราได้ยึดในถ้อยคำที่เราได้สั่งไว้ได้สอนไว้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าเวลาจะผ่านมากี่พันปีนะคะถ้อยคำแล้วก็คำตักเตือนเหล่านั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นถ้อยคำที่ทันสมัยแล้วก็เข้าได้กับทุกยุคนะคะซึ่งหากเรามีรากฐานในสิ่งอื่นในคำสอนของบนโลกใบนี้ที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะหรือเราอาจจะมีรากฐานในเรื่องของไปวางรากฐานบนเงินใช่ไหมคะหรือบนความสามารถของตัวเองเนี่ยวันหนึ่งที่พายุชีวิตเข้ามาเนี่ยเราก็เหมือนคนเสียศูนย์ใช่ไหมคะพี่น้องมันก็ทำให้เราอาจจะพังลงได้ใช่ไหมคะพระเยซูจึงไม่ปรารถนาให้เราเนี่ยเฉยเลยต่อคำสอนที่เราไม่สั่งสอนแล้วก็ไม่ทำตามนะคะมีความเชื่อแบบผิวเผินนะคะไม่ได้เจาะลึกลงไปในความสัมพันธ์ในพระคัมภีร์มากขึ้นนะคะแล้วก็อยู่แล้วเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสเหมือนสายเราก็อยากให้เราได้ท่องเติมพระคำของพระเจ้าเนี่ยไว้แต่ว่าให้เราเนี่ยเอามันมาใช้แล้วก็ประพฤติตามในสิ่งนั้นนะคะให้พระเยซูเนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเราแล้วก็คนประเภทที่สองนะคะที่พระเยซูกล่าวถึงก็คือคนที่สร้างบ้านบนศิลาก็คือคนมีปัญญาคนที่สร้างบ้านบนศิลาคือคนที่ได้ยินได้ฟังนะคะแล้วก็ทำตามฟังแล้วเขาเข้าใจนะคะเขาก็ไม่รอที่จะทำตามสิ่งที่พระเยซูได้พูดได้สอนไว้นะคะเขาเลือกทันทีนะคะที่จะวางรากฐานชีวิตนะคะบนถ้อยคำที่พระเยซูได้สอนไว้นะคะบนถ้อยคำในพระคัมภีร์ที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปนะคะพี่น้องคะก่อนที่พายุจะมาที่เจนพูดไปบ้านหลังไหนก็เหมือนกันทุกค
เป็นมาตรวัดที่จะใช้ประเมินทุกสิ่งปัญหาหลายอย่างนะคะทำให้ร่างของเราไม่แข็งแรงก็เพราะหลายครั้งเนี่ยเรายึดสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมนะคะก็คือใครๆก็ทำกันเรายึดประเพณีนะคะก็คือเราทำอย่างนี้มาตลอดถ้าทำแบบนี้ก็คงจะไม่ผิดใช่ไหมคะแล้วก็เรายึดเหตุผลนะคะก็คือบางเรื่องเราดูสมเหตุสมผลหรือว่าเรายึดอารมณ์ของเรานะคะเป็นหลักทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อบกพร่องเพราะว่ามาตรฐานเหล่านั้นนะคะรองรับความต้องการของเราซึ่งมันก็จะเสี่ยงทำให้เราหลงทางได้พี่น้องคะเพียงแต่เชื่อว่ามีเนี่ยมันก็ยังคงไม่พอเรารับจากคนอื่นใช่ไหมคะหรืออ่านแต่ว่าเราต้องหยิบเอามาใช้ในชีวิตนี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นจริงเพื่อชีวิตของเรานะคะจะรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีรากฐานที่แข็งแรงนะคะแล้วก็เหมือนใน2 ทิโมธีนะคะก็ได้บอกไว้นะคะ2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 16นะคะพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขความไม่ดีและการอบรมในเรื่องความชอบธรรมในตอนนี้นะคะไม่ได้บอกชัดเจนว่าพระคัมภีร์มีประโยชน์ในทุกทางนะคะมีประโยชน์ทั้งในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขให้ดีหรือว่าอบรมในทางธรรมและพระคัมภีร์ทุกตอนก็ได้รับการดลใจจากพระเจ้าไม่ได้เขียนขึ้นโดยความคิดของมนุษย์หรือว่าเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ในบางอย่างใช่ไหมคะการอ่านพระคัมภีร์จึงเป็นขั้นตอนของการวางรากฐานชีวิตนะคะที่ให้เราพร้อมเผชิญกับพายุที่จะเข้ามานะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพายุเนี่ยมันจะเข้ามาในตอนไหนใช่ไหมคะการที่เรามีพระคัมภีร์เนี่ยเป็นหลักในชีวิตนะคะก็ทำให้เรามีจุดยืนบนโลกนะคะที่เต็มด้วยการเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้ว่าพระเจ้ามีสัญญาอะไรกับเราบ้างในนั้นแล้วก็รากฐานอย่างที่2นะคะพี่น้องอย่างแรกคือรากฐานบนพระคัมภีร์บนพระวจนะแล้วรากฐานที่2ก็คือรากฐานดีพร้อมมีประสบการณ์นะคะพระคัมภีร์นะคะได้บอกไว้ว่าเมื่อฝนตกนะคะพี่น้องน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดมาทางบ้านนั้นแต่บ้านไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลานะคะ
ในคำเทศนาบนภูเขาเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่ในมัทธิวนะคะพี่น้องก็จะมีในมัทธิวลูกาหรือมาระโกด้วยใช่ไหมคะพี่น้องซึ่งในลูกาเนี่ยก็ได้พูดเสริมมาในเรื่องของรากฐานนะคะสอนชี้ว่าในการที่จะเราได้ต้องมีการขุดนะคะลงลึกลงไปนะคะเพื่อตั้งรากศิลานะคะเมื่อน้ำท่วมกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะคะก็จะไม่หวั่นไหวนะคะไม่กระทบต่อเสานั้นที่ได้ตั้งรากลงไปนะคะพี่น้อง
ชิม เ